พี่น้องเคยเจอพื้นที่รกร้างที่เป็นโคลนตมเฉอะแฉะปลูกอะไรก็ไม่ได้สร้างบ้านก็ไม่ได้บ่ครับผมเป็นที่ดินที่ปล่อยให้ทิ้งไว้เฉยๆเพราะไม่มีใครรู้หรือสนใจเอาไปทำประโยชน์อะไรนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ที่ประเทศจีนเขาสามารถเปลี่ยนไอ้เจ้าพื้นที่โคลนตมริมทะเลที่ไม่มีใครเอาเนี่ยให้กลายเป็นขุมทรัพย์พลังงานล้ำๆที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกได้แล้วด้วยครับแถมไม่ได้ผลิตแค่ไฟฟ้าธรรมดาเด้อแต่เขาเอาแสงแดดเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นน้ำมันแห่งอนาคตที่ไม่มีวันหมดได้ด้วยครับผมโมเดลเนี่ยมันน่าสนใจด้วยครับไม่แน่ว่าใครที่ดูแล้วฟังแล้วอาจจะปิ๊งไอเดียแล้วนำมาปรับใช้ได้เองสร้างรายได้และประหยัดตังค์ในกระเป๋าของเราได้เด้อเรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกของจีนครับในแถบที่เรียกว่าอำเภอหรูตงที่นั่นเวลาน้ำลดทีหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นแต่ดินเลนสีเทาสุดลูกหูลูกตาดินเป็นนิ่มจนสร้างบ้านสร้างตึกไม่ได้จะเอาไปทำนาทำไร่ก็เค็มเกินไปเรียกว่าไร้ประโยชน์มาเกือบตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์เลยครับผม แต่ล่าสุดเมื่อวันที่10มิถุนาปี2026ที่ผ่านมานี่เองครับพี่น้องบริษัทยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลจีนที่มีชื่อว่า CHN Energy เขาได้ประกาศความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่สร้างอภิมหาโครงการที่มีชื่อว่ากัวอู่หรูตงขึ้นมาบนที่เรนลกล้างแห่งนี้ครับผมความเจ๋งของมันก็คืออะไรหูบครับมันไม่ใช่แค่โรงไฟฟ้าธรรมดาเด้อพี่น้องลองนึกภาพตามเลยครับมันเหมือนหุ่นยนต์ยักษ์ตัวหนึ่งที่มีอวัยวะ3ส่วนทำงานร่วมกันเป็นเนื้อเดียวตัดวงจรพวกค้าคนกลางออกไปให้หมดเลยครับโดยเขาแบ่งร่างเนี่ยออกเป็น3ส่วนหลักๆแบบนี้ครับส่วนที่1คือโซลาร์ฟาร์มเขากว้านเอาพื้นที่ดินเลนริมทะเลเหล่านี้มาปักเสาแล้วตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดมหึมาผลิตไฟฟ้าได้ถึง400เมกะวัตต์คือมันผลิตไฟฟ้าได้ปีละประมาณ468ล้านหน่วยเยอะพอที่จะให้บ้านธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยใช้งานได้ถึง200,000หลังคาเรือนเด้อและยังช่วยลดไอเสียหรือคาร์บอนที่ทำให้โลกร้อนเนี่ยได้ปีละ300,000 ตันครับผมส่วนที่2แบตเตอรี่เก็บไฟฟ้าอย่างที่เรารู้กันเด้อแดดมันนะไม่ได้มีทั้งวันแม่นบ่ครับวันไหนเมฆเยอะบางแผงโซล่าหรือไม่ก็ตอนเวลากลางคืนแผงโซล่าก็อดผลิตไฟฟ้าจีนเขาก็เลยสร้างสถานีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดยักษ์เอาไว้ข้างๆคอยทำหน้าที่เหมือนตุ่มเก็บน้ำเวลาแดดแรงๆไฟเหลือใช้ก็เอามาเก็บไว้ในตุ่มนี้พอตอนเย็นแดดหมดก็ค่อยๆปล่อยไฟออกมาใช้งานทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยนิ่งสนิทไม่มีไฟตกไฟดับเลยเด้อครับผมส่วนที่3ครับโรงงานผลิตน้ำมันจากอากาศและน้ำอันนี้แหละครับที่เอ๊ะที่สุดมันเป็นอย่างสี่ครับปกติเวลาโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าได้เยอะเกินไปจนแบตเตอรี่ก็เต็มแล้วไฟที่เหลือเนี่ยมันก็จะสูญเปล่าแม่นบ่ครับแต่จีนเนี่ยเขาไม่ยอมเสียของเด้อเขาเอาไฟฟ้าที่เหลือเฟือเหล่านั้นน่ะวิ่งผ่านสายเคเบิลใต้ทะเลลึกส่งตรงเข้าโรงงานช็อตน้ำแยกเอาสารที่เรียกว่าไฮโดรเจนสีเขียวออกมาครับเจ้าไฮโดรเจนตัวนี้แหละครับพี่น้องมันคืออากาศบริสุทธิ์ที่ติดไฟได้ดีมากเขาสามารถบีบอัดมันเนี่ยใส่ถังยักษ์เก็บสำรองไว้ใช้ได้เป็นเดือนเป็นปีโดยที่พลังงานไม่รั่วไหลเลยแม้แต่นิดเดียวโรงงานเนี่ยผลิตไฮโดรเจนบริสุทธิ์ได้ชั่วโมงละ 1,500 ลูกบาศก์เมตรหรือปีละเกือบ500 ตันครับพี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยแล้วถามแอดว่าอ้าวแอดในเมื่อมีตุ่มเก็บไฟที่เป็นแบตเตอรี่อยู่แล้วจะไปลงทุนสร้างโรงงานแยกไฮโดรเจนให้เปลืองตังค์อีกทำไมตรงนี้แหละครับที่เป็นทีเด็ดทางเทคโนโลยีพี่น้องลองคิดดูเด้อแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันเหมือนกระติกน้ำร้อนครับมันทำงานไวมากเทปุ๊บได้ดื่มปั๊บไฟมาปุ๊บเก็บได้ปั๊บประสิทธิภาพดีเยี่ยมเก็บไฟได้ถึง 90% แต่ข้อเสียคือเก็บได้ 8-9 ชั่วโมงก็เต็มแล้วแถมตั้งทิ้งไว้เฉยๆไฟมันก็ค่อยๆรั่วซึมหายไปเองทุกเดือนครับมันเหมือนน้ำร้อนในกระติกที่ตั้งทิ้งไว้เฉยๆก็เย็นลงเรื่อยๆนะครับ
ส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมันเหมือนข้าวสารในยุ้งฉางการเอาไฟฟ้าเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนเนี่ยมันอาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากและสูญเสียพลังงานระหว่างทางได้บ้างก็เกือบ 60% นะครับแต่ข้อดีสุดยอดของมันคือมันไม่เน่าไม่เสียเก็บในถังได้เป็นปีๆแถมนึกอยากจะขยายก็แค่สร้างถังเหล็กใบใหญ่เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองครับซึ่งราคามันถูกกว่าซื้อแบตเตอรี่ก้อนใหม่หลายเท่าเลยเด้อครับผมศาสตราจารย์หลินป๋อเฉียงจากมหาวิทยาลัยเซี่ยเหมินเขาเรียกระบบนี้ว่าระบบพลังงานเกื้อกูลกันคือเอาข้อดีของแบตเตอรี่มาอุดข้อเสียของโซล่าและเอาไฮโดรเจนมาเป็นธนาคารพลังงานระยะยาวคราวนี้ต่อให้ฝนตกแดดไม่ออกเป็นอาทิตย์โรงไฟฟ้าแห่งเนี้ยก็ยังมีพลังงานส่งไปให้ใช้ได้สบายๆไม่มีสะดุดเลยครับโอ้สุดยอดไอเดียแถมเทคล้ำอีกต่างหากครับแถมเจ้าไฮโดรเจนที่ได้มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาปั่นไฟกลับเข้าบ้านเรือนเด้อแต่เขาเนี่ยอัดใส่ถังโหลดขึ้นรถบรรทุกส่งไปขายให้โรงงานอุตสาหกรรมหนักโรงงานเคมีและรถบรรทุกขนาดใหญ่ในแถบสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเกียงนู่นเลยครับมันกลายเป็นเชื้อเพลิงสะอาดที่ขายได้เงินเป็นกอบเป็นกำคักหลายแม่ประเทศไทยของเราถามว่ามีที่ดินรกร้างดินเค็มดินเลนหรือแม้แต่พื้นที่แห้งแล้งที่ปลูกอะไรไม่ขึ้นไหมแอดว่ามีแน่นอนครับและก็แดดบ้านเราเนี่ยร้อนฮู้ถ้าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเทคโนโลยีนี้มันถูกลงประเทศไทยเราก็น่าจะสามารถเอาโมเดลเนี่ยมาปรับใช้ได้แม่นบ่ครับตอนนี้รัฐบาลจีนเนี่ยเขาตั้งเป้าลุยเรื่องนี้แบบเต็มสูบจากข้อมูลพบว่าภายในกลางปี 2026 เนี่ยจีนมีโครงการไฮโดรเจนสะอาดแบบเนี้ยรวมกันทั้งประเทศเกิน1 ล้านตันต่อปีเข้าไปแล้วครับผมหมายความว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องมโนในห้องแลบแล้วเด้อแต่มันกำลังจะกลายเป็นธุรกิจระดับโลกและกระแสเนี่ยแอดก็เชื่อว่าน่าจะไหลบ่ามาถึงประเทศไทยในไม่ช้าแน่นอนครับเรื่องราวจากดินแดนรกร้างริมทะเลของจีนเนี่ยสอนให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรในโลกเนี่ยที่ไร้ค่าถ้าเราใส่ความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีที่ถูกต้องลงไปขนาดที่ดินเค็มๆเป็นโคลนตมเนี่ยเขายังเปลี่ยนเป็นบ่อเงินบ่อทองได้เลยเนาะพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดไว้เด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ